ต้นชั่วเก้าชั้นที่บ้านก็ใหญ่จนอยากอวดค่ะพอดีย่าเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ที่หน้าบ้านนะคะช่วงนี้กำลังรื้อย้ายต้นไม้ก็รื้อกันตลอดทุกวันนะคะ ก็เลยเอาต้นชั่วเก้าชั้นมาอวดเพื่อนๆกันนะคะไม่ได้เก่งด้านปลูกต้นไม้นะคะแต่พอมาปลูกแล้วเราได้ต้นไม้ใบงามใบสวยจึงเลยอยากอวดเพื่อนๆค่ะผักสวนครัวบ้างไม้ใบสวยบ้างสลับกันไปอย่าเพิ่งเบื่อนะคะสวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้ย่ามานั่งชมโชคเก้าชั้นจึงอยากแบ่งปันเพื่อนๆค่ะเชิญทุกคนมาชมโชคเก้าชั้นกันนะคะใบนี้ใหญ่มากค่ะเอาหน้ามาเทียบดูใหญ่มากนะคะเขาแตกกอได้เร็วเมื่อเราปลูกติดแล้วเขาเริ่มตั้งตัวได้เนี่ยเขาจะแตกกอเร็วมากค่ะโชคเก้าชั้นเป็นไม้มงคลไม้พอกอากาศนะคะไม้มงคลก็คือชื่อโชคเก้าชั้นก็ความหมายก็ไปตามชื่อแล้วค่ะนี้อีกต้นหนึ่งนะคะเป็นต้นขนาดกลางใบก็เริ่มใหญ่มาแล้วเหมือนกันนะคะเป็นที่น่าสังเกตนะคะว่าใบที่ออกหลังๆจะใหญ่กว่าใบที่ออกมาก่อนนะคะเนี่ยค่ะต้นทางขวามือใบที่ออกหลังที่เป็นสีเขียวอ่อนนะคะก็จะใหญ่กว่าใบของพี่ๆที่ออกมาก่อนค่ะต้นนี้เป็นต้นด่างมีกับเขาอยู่หนึ่งกระถางเหมือนกันนะคะต้นด่างก็กำลังโตค่ะเมื่อก่อนได้มานี่ต้นเล็กกว่านี้มากค่ะเพื่อนๆและตอนนี้เขาก็เริ่มโตเหมือนกันนะคะพอโตแล้วโชคเก้าชั้นนี่จะโตแบบพรวดพราดค่ะมาดูต้นนี้นะคะโดนตั๊กแตนแทบใบนะคะหากเราไปวางเขาไว้ที่แออัดรวมกันอยู่กับหลายๆต้นนะคะต้นนี้ยอดก็โดนตั๊กแตนแทบใบเหมือนกันย่าก็เลยนำเขามาไว้ที่หน้าบ้านนะคะที่โล่งๆหน่อยต้นนี้เกิดจากตอนะคะนี่คือตอที่ตัดยอดไปแล้วตอเมื่อก่อนก็ไม่ค่อยโตค่ะช่วงนี้จึงโตขึ้นมานะคะเริ่มมีใบที่ใหญ่ขึ้นเพื่อนๆดูตรงนี้นะคะก้านตรงกลางที่เห็นเป็นสีน้ำตาลนิดๆเนี่ยค่ะใบสวยใบใหญ่ค่ะแต่ย่าเดินชนนะคะเดินชนใบเขาก็หักค่ะนี่เหมือนเขาจะมีข้อตอนะคะเป็นข้อตอของใบกับก้านค่ะตรงข้อตอนี้จะหักง่ายค่ะเนี่ยชนนะคะอย่าเดินชนนะหักเลยค่ะเมื่อเราวางโชคเก้าชั้นที่หน้าบ้านนะคะก็จะทำให้อากาศเย็นสดชื่นขึ้นค่ะเพราะโชคเก้าชั้นชอบความชุ่มชื้นเวลาเราฉีดน้ำที่ใบนะคะก็จะทำให้บริเวณนั้นมีความชุ่มชื้นไปด้วยค่ะโชคเก้าชั้นที่สวนย่าก็มี 4-5 ต้นนี้แหละค่ะนี่คือต้นที่โตที่สุดในเวลานี้นะคะโตที่สุดนี่ต้นรองลงมา2ต้นค่ะซ้ายขวาต้นด้านหน้านี้นะคะก็อยู่ในกระถาง8ค่ะแต่ละต้นก็สูงประมาณฟุตกว่าแล้วค่ะแบ่งปันได้ทุกต้นนะคะหากเพื่อนๆสนใจก็ทักมาได้เลยค่ะเดี๋ยวย่าจะวางลายไว้ที่คอมเมนต์นะคะต้นใหญ่สุดของสวนนี้ออกดอกมา 2-3 รอบแล้วค่ะนี่มี3ดอกนะคะแต่ดอกที่ออกมาก่อนเหี่ยวแล้วเนี่ยค่ะเหี่ยวแล้วค่ะอยู่ทางซ้ายมืออีกดอกหนึ่งดอกนี้ก็เริ่มเหี่ยวแล้วเหมือนกันนะคะก็มีอีกดอกเดียวนะคะที่ดูยังสดใสอยู่ไม่ได้ผสมเกสรนะคะเราก็ชื่นชมดอกเขาอย่างเดียวค่ะเขาบานทนค่ะเพื่อนๆบานอยู่หลายวันนะคะกว่าจะเหี่ยวโชคเก้าชั้นชอบอากาศชื้นค่ะรดน้ำอย่างน้อยวันละ 1-2 ครั้งนะคะหากหน้าร้อนก็เพิ่มการรดน้ำโดยการฉีดเป็นละอองฝอยค่ะใส่ปุ๋ยละลายช้า 2-3 เดือนต่อ1ครั้งของย่าๆสลับกับปุ๋ยคอกนะคะปุ๋ยคอกก็ใส่เดือนละครั้งค่ะในคลิปนี้ก็ชวนเพื่อนๆมาชมใบเขียวสวยของโชคเก้าชั้นนะคะย่าๆขอขอบพระคุณทุกคนค่ะที่ชมคลิปจนจบเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย